วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้จิงกลับมาพร้อมกับคลิป Everyday Makeup Version Update นะคะเราจะเปลี่ยนจากลุคนี้ให้กลายเป็นลุคที่ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะจริงๆลุคนี้จริงแต่งเร็วมากนะแต่ว่าพออธิบายนู่นนี่มันอาจจะดูว่ามันเยอะหน่อยแต่บอกเลยว่าจริงให้ดีเทลเยอะมากทั้งเรื่องการเตรียมผิวทำยังไงให้เมคอัพติดทนทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยเติมหน้าระหว่างวันเลยถ้าใครดูวล็อกจริงเนี่ยหน้าจริงอยู่ตอนเช้ายังไงตอนปิดคลิปมันก็ประมาณนั้นนะคะแทบไม่ได้เติมอะไรเลยคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตทั้งลุคปัจจุบันที่จริงแต่งเมคอัพที่จริงใช้สกินแคร์ที่จริงใช้เตรียมผิวด้วยนะคะเพราะว่าการเตรียมผิวเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมคอัพวันนั้นจะสวยไม่สวยนี่เอาจริงสำหรับจริงคือขึ้นอยู่กับการเตรียมผิวด้วยจะซูมให้ดูนะคะว่าดีเทลมันประมาณนี้นะคะโทนสีก็จะดูละมุนด้วยแต่บอกเลยว่าลุคนี้ง่ายมากนะคะแล้วทุกคนสามารถแต่งตามได้ก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะหน้าจริงวันนี้ค่อนข้างจะซีดนิดนึงเพราะว่าประจำเดือนเพิ่งมานะคะก็เลยมีความแบบทั้งซีดทั้งสิวขึ้นแล้วก็บวมแต่ว่ามีสิวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวจริงจะโชว์วิธีที่จริงใช้กบรอยต่างๆด้วยอันนี้คือเป็น everyday makeup ที่จริงแต่งช่วงนี้จริงๆฉะนั้นเรื่องการ prep ผิวจริงก็จะแนะนำตามที่จริงใช้จริงๆนะคะคือส่วนตัวรู้สึกว่ามัน effective มากๆฉะนั้นทุกคนทำตามกันได้เวลาจะเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าจริงจะดูอยู่2อย่างของวันนั้นนะคะอย่างแรกก็คือ skin condition สภาพผิววันนี้เป็นยังไงบ้างคือผิวคนเรามันจะไม่ได้เหมือนกันทุกวันบางวันมันอาจจะแห้งกว่าวันอื่นแล้วก็จะต้องดูด้วยว่าผิวเราแบบร้อนไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะผิวที่เมคอัพจะเกาะหน้าได้ดีก็คือผิวที่ไม่ได้ร้อนเกินไปนะคะบางคนพอจับผิวไปเนี่ยผิวกำลังร้อนๆเลยฉะนั้นเวลาที่แอพพลายพวกเบสเมคอัพงานผิวมันอาจจะไม่ได้ดูสวยไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่2ก็คือดูสภาพอากาศนะคะอย่างตอนนี้คือจริงถ่ายคลิปนี้ที่ไทยอากาศก็คือร้อนมากแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เกาหลีคือหน้าหนาวอากาศก็คือเย็นผิวแห้งอากาศแห้งมากๆฉะนั้นการเตรียมผิวก็จะไม่เหมือนกันนะคะอากาศหนาวก็อาจจะต้องใช้มอยส์เจอไรเซอร์แบบครีมด้วยอากาศร้อนก็อาจจะบำรุงให้มันชุ่มชื้นแต่ว่าใช้เนื้อเบาๆปกติจริงอยู่ไทยจริงก็จะบำรุงหนักๆช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาผิวมันก็จะชุ่มชื้นเพียงพอตอนเช้าเราก็จะลงแค่แบบเซรั่มหรือว่าน้ำตบสักตัว2ตัวตามด้วยไอเทมลับจริงอันนึงแล้วก็กันแดดนะคะฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะเตรียมผิวให้ดูเลยจริงๆก่อนหน้านี้จริงมีมาร์คหน้าไปนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงก็ใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดแล้วก็ซับออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าบางทีเวลาที่เรามาร์คหน้าเนี่ยเนื้อมาร์คบางจุดมันอาจจะไม่ได้ซึมเข้าผิวดีขนาดนั้นมันก็เลยจะทำให้บางจุดกลายเป็นขุยบ้างเนื่องจากจริงมาร์คหน้าแล้วฉะนั้นจริงจะทาเป็นเซรั่มไฮยานะคะเซรั่มไฮยาคือเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นผิวเวลาที่เราแต่งหน้าใดๆผิวมันก็จะไม่ได้แห้งระหว่างวันแล้วก็งานผิวก็ดูเนียนขึ้นด้วยถ้าใครรู้สึกว่าผิวตัวเองร้อนเราต้องการคูลดาวน์ให้ฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะจะทิ้งไว้สักประมาณ10 วิแล้วเราค่อยซับออกเสร็จแล้วจะใช้ไอเทมลับนะคะถ้าใครเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าแล้วแบบใต้ตามันชอบตกร่องรองพื้นแป้งอะไรอย่างนี้ดูเป็นแบบริ้วๆเพราะว่าใต้ตาอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆหรือว่าผิวรอบดวงตาแห้งหรือใครเป็นคนที่ใต้ตาดูค้ำดูหมองไม่สดใสอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเกมเชนเจอร์เลย L'Oréal Paris Hyaluron Eye Serum นะคะจริงๆนี่จริงใช้มานานมากแล้วนะแต่ว่าเขาลดไปแค่นิดเดียวเองตัวนี้คือทำให้แบบใต้ตาชุ่มชื้นมากๆตาตึงใช้ต่อเนื่อง2 สัปดาห์คือจะเห็นผลเรื่องใต้ตาค้ำนะคะแล้วก็เราสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าใดๆคือไม่ได้ไปรบกวนเมคอัพเลยแถมทำให้แบบพวกเมคอัพใต้ตาอย่างนี้ดูสมูทขึ้นด้วยสาเหตุที่บางคนแต่งหน้าแล้วแบบใต้ตาตกร่องมากๆอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่าใต้ตามันแห้งมากๆนะคะมันก็เลยจะมีริ้วเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วแป้งมันก็เลยจะไปตกตามร่องนั้นทาเป็นไอครีมตอนเช้าก็อาจจะรู้สึกว่ามันหนักไปแล้วก็แต่งหน้าไปบางทีมันแบบเป็นขุยๆอะไรอย่างงี้ไปด้วยแต่ว่าตัวนี้คือแบบเบาๆมากๆถ้าใครสงสัยว่าตัวไอเซรั่มต่างกับตัวไฮยาที่เป็นแบบทาหน้ายังไงคือตัวไฮยาทาหน้าเนี่ยจะมีไฮยาเข้มข้น 1.5% นะคะส่วนตัวไอเซรั่มอันนี้เนี่ยจะมีไฮยาเข้มข้น 2.5% แล้วก็จะมีคาเฟอีน 0.5% ไฮยาเนี่ยคือจะทำให้ผิวดูฟูพวกริ้วรอยเล็กๆใต้ดวงตาก็จะดูตื้นขึ้นส่วนคาเฟอีนเนี่ยจะช่วยเรื่องใต้ตากระจ่างใสและอันนี้คือเขาจะมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคเตอร์แบบนี้นะคะจะเป็น Triple Roller Applicator นะคะเวลาใช้จะมี Cooling Effect ด้วยวิธีนวดคือเราจะแตะเนื้อไปนะคะแล้วเราก็จะนวดเป็นวงกลมเล็กๆสัก4 วง 5 วงไปจนถึงขมับแล้วก็เขาแนะนำให้ทาบริเวณเปลือกตานะคะสำหรับจริงๆจะชอบบนแบบนี้แล้วเราก็จะใช้นิ้วนางแดบๆเบาๆให้เขาซึมเข้าผิวนะคะไอเซรั่มตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อเจลใสบางเบามากๆแล้วก็ซึมไวไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมสีซิลิโคนผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยคนผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าไฮยาสำคัญกับผิวยังไงฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะโชว์ประสิทธิภาพความยืดหยุ่นจากการใช้ไอเซรั่มตัวนี้ให้ดูปกติผิวของมัชเมลโล่มันจะมีความแห้งๆเป็นริ้วๆแตกๆนิดนึงแล้วพอเราทาตัว L'Oréal Paris Hyaluron Eye Serum ไปเนี่ยพวกร่องที่แตกๆของน้องก็คือดูฟูขึ้นมาแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น
ฉะนั้นผิวเราที่ได้รับการเติมไฮยาเนี่ยมันก็จะดูฟูขึ้นนะคะเพราะว่าผิวกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นแล้วพอใช้ตัวไฮยาลูรอนไอเซรั่มเนี่ยใต้ตาก็เลยจะดูตึงขึ้นด้วยจริงมีเก็บภาพ before after ที่จริงใช้ตัวนี้ตั้งแต่ก่อนทำตาไว้แล้วฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะโชว์ให้ดูอันนี้เป็น before after หลังใช้2 สัปดาห์นะคะจะเห็นได้ว่าใต้ตามีความกระจ่างใสขึ้นแล้วผิวรอบดวงตาก็ดูฟูดูเด้งขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นใต้ตาดูโบน้อยลงไฮยาลูรอนไอเซรั่มตัวนี้ก็ราคา799 บาทนะคะหาซื้อได้ที่วัตสัน Spoots Tops Lotus Pixi Fanboy หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปใครจะช็อปออนไลน์เขาก็มี Official Store ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะก็สามารถไปจัดกันได้เลยเพราะว่าเขาชอบจัดโปรบ่อยๆส่วนตัวจริงชอบตัวนี้มากก็จะย้ำอีกทีว่ามันเป็นเกมเชนเจอร์สำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าแบบจริงนะคะไปลองกันได้เลยกันแดดจริงก็ใช้ของ L'Oreal นะทุกคนตัวนี้คือดีมากจริงงานผิวจริงจะใช้2ตัวนี้ผสมกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าผิวจริงเนี่ยมันอยู่ระหว่างเบอร์21กับ23ฉะนั้นคูชั่นตอนนี้ที่จริงมีไม่มีตัวไหนที่แมทช์กับสีผิวเลยจริงก็เลยต้องผสมสีเองปกติจริงจะผสมสักแบบ1:1นะคะเพราะว่าผิวจริงมันไม่ได้เหลืองเกินแล้วก็ไม่ได้ชมพูเกินออกไปทางซีดๆไม่มีสีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จะใช้ไม้พายนะคะในการ mix เราจะปาดไปบางๆนะคะจริงก็จะใช้พัฟคูชั่นในการช่วยลงนะคะยิ่งลงงานผิวบางแต่ว่าทั่วถึงเนี่ยมันจะทำให้งานผิวดูเนียนแล้วก็ละเอียดนะคะส่วนพวกรอยต่างๆนี้เราจะกลบทีหลังจะเห็นได้ว่าจริงลงรองพื้นทีละส่วนของหน้านะคะเพราะว่าบางทีรู้สึกว่าถ้าเราลงรองพื้นทั่วหน้าทีเดียวแต่ว่าใช้คุชชั่นหรือว่าใช้ฟองน้ำเร็วไม่พออย่างเงี้ยบางจุดมันอาจจะแห้งไวแล้วก็กลายเป็นปื้นแล้วก็ตั้งแต่ทำตามาจริงรู้สึกว่าเปลือกตาจริงมันยังแบบมีสีคล้ำๆงี้อยู่จริงก็จะลงรองพื้นที่เปลือกตาด้วยนะคะแต่ว่าจะลงเบาๆเลยแค่ให้สีมันดูสว่างขึ้นก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจริงจะกบพวกรอยให้ดูนะคะอันนี้จริงจะใช้เป็น spot concealer อย่างนี้ก็จะเอาหัวฟองน้ำเขาแต้มๆไปแดบๆไปอย่างนี้แล้วค่อยใช้นิ้วกดเบาๆนะคะเสร็จแล้วจะลงแป้งนะคะถ้าจริงอยู่เกาหลีจริงไม่ได้ลงแป้งทั้งหน้าแต่ว่าพอมาอยู่ไทยนี่คือแบบต่อให้เป็นคนหน้าไม่ได้แบบมันก็คือมันผิวบางคนอาจจะเหมาะกับการใช้แบบแป้งผสมรองพื้นปาดปื้ดๆแต่ว่าจริงเป็นคนที่แบบไม่สามารถอาจจะเป็นเพราะว่าผิวแห้งด้วยมั้งเสร็จแล้วจะเขียนคิ้วนะคะเป็นคอมบิเนชันเดิมก็คือมาสคาร่าคิ้ว Can Make แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว Cos Looks วิธีเขียนคิ้วจริงก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือปัดขนคิ้วก่อนแล้วก็ค่อยๆเติมคิ้วนะคะจริงๆเทคนิคการแต่งหน้ามันก็แล้วแต่ละคนเนาะบางวิธีอาจจะเวิร์กสำหรับบางคนบางวิธีอาจจะไม่เวิร์กสำหรับบางคนแต่ว่าวิธีเขียนคิ้วอันนี้ก็คือเวิร์กมากสำหรับจริงเสร็จแล้วก็จะคอนทัวร์ดั้งนะคะมันอาจจะดูเป็นวิธีเดิมๆแต่ว่านี่อาจจะเป็น default state ของจริง เรื่องแบบว่าคอนทัวร์ด้านข้างหน้าอย่างนี้จริงก็จะดูรูปหน้าของจริงช่วงนั้นด้วยนะคะบางทีแบบตรงนี้มันดูตอบลงจริงก็จะคอนทัวร์แค่ด้านล่างกับตรงกรอบอย่างนี้เพราะว่าถ้าสมมติคอนทัวร์ตรงนี้ไปด้วยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้จริงมันมีเงาอยู่แล้วถ้าจริงยิ่งคอนทัวร์เข้าไปอีกมันจะดูโทรมกว่าเดิมเอาแค่กรอบข้างล่างก็พอมาถึงพอยเมคอัพนะคะพอยเมคอัพจริงใช้ของ Dayseek หมดเลยถ้าใครยังไม่ได้ดู personal color จริงเนี่ยก็คือในนั้นจริงมีบอกว่าเหมือนผิวจริงค่อนข้างไปทาง neutral กับ cool tone มากกว่าตามที่คุณครูเขาบอกนะแต่ว่าเมคอัพจริงมันต้องมีความแบบสีส้มนิดนึงเพื่อให้ผิวมันดูมีสีดูละมุนมากขึ้นตามที่เขาบอกมาแต่ว่าส่วนตัวจริงแอบรู้สึกว่าถ้าเมคอัพจริงมีแอด cool tone มาด้วยนิดนึงเนี่ยมันจะดูสดใสขึ้นอย่างดูหน้าจริงตอนนี้ถ้าสมมติจริงแอดแต่แบบโทนส้มๆอย่างนี้มันก็จะดูแบบละมุนนัวๆไปแต่ว่าถ้ามันมี cool tone มาด้วยนิดหน่อยเนี่ยมันจะดูมีสีสันสดใสมากขึ้นแต่ถ้าจริงจะแอดแค่บลัชสีคูลโทนที่มันออกแบบชมพูม่วงๆขนาดนี้เลยเนี่ยมันอาจจะดูโดดไปนิดนึงจริงก็เลยจะลงบลัชวอร์มโทนเป็นเบสไว้ก่อนนะคะจริงจะชอบลงเป็นสีนี้
ก็มิกซ์มันไปด้วยกันเลยคือบลัชของ Dayseek เนี่ยมันค่อนข้างจะสีจางๆมากนะคะบางสีนี่เหมือนลงแป้งเลยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่สีผิวเข้มมากตอนแรกจริงก็ลังเลว่าจะซื้อดีไหมแต่ว่าพอซื้อมาแล้วก็โอเคมันก็ดูละมุนดีจริงจะลงทั่วๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมมันเบามากทุกคนแต่คนเกาหลีนิยมแต่งหน้าแบบนี้นะคะนี่นะทุกคนพอเห็นสีบ้างไหมคะมันจะดูแบบธรรมชาติมากๆอาจจะดูเหมือนไม่แต่งหน้าก็ได้แต่จริงจะแอดสีคูลโทนเพิ่มด้วยจะลงเป็นสีนี้นะคะสีคูลโทนจริงจะลงแค่หน้าแก้มจุดเล็กๆนะคะนี่นะคะเห็นความแตกต่างไหมคือเมื่อกี้ที่จริงใช้บลัชแค่สีวอร์มโทนเบาๆอ่ะมันดูกลืนไปกับผิวมากไปนิดนึงสำหรับจริงๆก็เลยแอดสีชมพูคูลโทนเพิ่มมามันก็เลยดูมีสีสันเพิ่มนิดนึงแต่ว่าจะไม่ได้ลงหนักเกินไปนะคะมาถึงงานตานะคะเดี๋ยวจริงจะใช้สีที่มันดูธรรมชาติมากๆเหมือนสีแป้งจะลงสีนี้จริงจะลงทั่วๆเปลือกตาบนแล้วก็ใต้ตาเลยมันเหมือนสีแป้งมากเลยทุกคนแป้งเบอร์อะไรแบบเบอร์2เนี่ยหรอแต่ว่ามันนัวมากเลยนะคือพาเลตนี้มันชื่อว่า Buttercream ก็เลยจะจางๆเบาๆอย่างนี้แหละแต่อย่างพอจริงใช้อันเนี้ยมันทำให้ตาดูไบรท์ขึ้นวันก่อนแต่งหน้าลุคนี้แล้วไลฟ์ใน IG มีแต่คนถามว่าแบบใช้พาเลตตาอะไรแล้วก็ขอลุคนี้กันเข้ามาด้วยแล้วก็จะลงสีนี้เป็นสีแป้งเบอร์ที่เข้มกว่านี่นะคะมันจะเป็นสีที่แบบมีความครีมเสร็จแล้วจะแต้มสีนี้ลงบริเวณใต้ตานะคะแบบว่าแนวขนตาแล้วก็ข้างในชั้นพับตานิดนึงวิงออกมานะคะให้มันเหมือนเป็นเงาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วจะใช้สีไฮไลท์ของ MAC อันนี้นะคะสี Double Gleam ลงบริเวณหัวตาปลายจมูกเอาสีตรงกลางอันนี้เขียนถุงใต้ตานิดนึงแล้วก็ลงสีนี้นะคะลงถุงใต้ตาหน่อยแต่ขนตาปัดมาสคาร่านะคะจึงใช้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลของ Can Make ช่วงนี้จริงปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลแทบจะทุกครั้งเลยเพราะว่ามันดูซอฟต์แล้วก็ให้ลุคแบบเมคอัพโนเมคอัพดูอ่อนโยนนี่นะคะคือจริงอ่ะจะใช้แหนบในการช่วยจัดระเบียบขนตาตัวเองนิดนึงเพราะว่าบางทีมันดูแบบไปติดกันเกินไปหรือว่ามีเป็นก้อนอะไรเงี้ยก็จะหนีบหน่อยนะคะแล้วจริงๆอันนี้มันไม่ใช่แหนบหนีบขนตาเลยนะมันคือที่มากับแบบที่กดสิวอะแต่ว่าจริงไม่รู้ว่ามันไปใช้ยังไงจริงก็เลยไม่เคยใช้จนกระทั่งแบบเฮ้ยมันคือความพอดีในการหนีบขนตาก็เลยเอามาใช้แทนนะคะแล้วก็จะปัดขนตาล่างประมาณนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันจะได้ขนตาที่ดูฟูแต่ว่ามันไม่ได้ดูเป็นสีเข้มเกินไปก็ยังดูเป็นลุคที่แบบดูธรรมชาติแล้วก็จริงๆ eye makeup จะแบบว่าจบแค่นี้ก็ได้แต่ว่าถ้าวันไหนจริงอยากให้ตามันดูกลมโตดูชัดเป็นพิเศษก็จะใช้ eyeliner เขียนตรงขอบตาล่างนิดนึงนะคะเป็น eyeliner ปากกาสีน้ำตาลเขียนแบบเส้นหนึ่งไปอย่างนี้แล้วก็ลง eyeshadow ทับเสร็จแล้วจะทาลิปโรแมนนะคะอันนี้เป็น Dewy Full เบอร์ 12มันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตหวีผมเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันโอ
โอเคและนี่ก็เป็น everyday makeup 2023 ของจริงนะคะมันก็มีความแบบซอฟต์ลงกว่าลุคก่อนๆเพราะว่าตาอย่างนี้จริงก็แบบไม่ได้แต่งเยอะยิ่งจริงแต่งหน้าเรื่อยๆก็แบบเรียนรู้เทคนิคอะไรมากมายแล้วก็สามารถมาอัปเกรด everyday makeup ให้ทั้งจริงแล้วก็คนดูได้สวยกันทุกวันถ้าใครโทนสีผิวต่างจากจริงก็อาจจะหาเมคอัพที่เป็นโทนที่เหมาะกับสีผิวตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าใดๆคือสามารถใช้เทคนิคต่างๆที่จริงแนะนำในคลิปนี้ได้ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสามารถแต่งตามกันได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย